ร่ครับผมจะเอาเราเหนือมาซื้อเชือกอุไปซื้อเชือกอุไปแต่เพลเชียมอีกก็โอ้ไปเร็วตามไปเร็ว ช่วยกับชาวมาเรียว ตามไปปากก็ไปข้างหน้าลูกตามไปเร็วอีกกุ้งจริงนี่ตาตาร้ายใหญ่200 พอพี่200 พออย่านะครับโอ้ยเก็บแต่ที่หมดก่อนโอ้ยเก็บแต่ที่หมดก่อนได้หมดเบอร์คิวใช้ไป2 ตัวอีกตัวนึงตาเอาคำนี้ก่อนโอเคนะบางคนยิง
ลูกค้าดู Thank you.